เรื่องราวการเมืองช่วงนี้น่าจับตาหลายประเด็นนะคะโดยเฉพาะในวันนี้ช่วงสายๆค่ะพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีก็จะร่วมกับคณะนะคะเปิดตัวคณะกู้วิกฤตชาติเพื่อกู้วิกฤตประชาธิปไตยซึ่งทางคสช.ก็จับตาอยู่เหมือนกันนะคะว่าข้อเสนอที่ออกมานั้นจะเป็นเช่นไรซึ่งทางโฆษกคสช.ก็บอกว่าก็มองเห็นว่าพลเอกชวลิตเนี่ยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองดังนั้นก็ต้องดูก่อนว่าข้อเสนอที่ออกมานั้นจะมีในรูปแบบใดค่ะส่วนเรื่องของพืชผลทางการเกษตรในระยะนี้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะมันสำปะหลังค่ะโดยทั่วไปปัจจัยที่จะไปกดดันราคามันสำปะหลังก็คือต้นทุนการผลิตของเกษตรกรนะคะแต่ว่าในปีนี้มีหลายปัจจัยที่ฉุดราคาทำให้หัวมันสดความชื้น25%ราคาไปอยู่ที่1 บาท 70 สตางค์ถึง2 บาทต่อกิโลกรัมนะคะจากเมื่อปีก่อนอยู่ที่2 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะนอกจากนี้มันสดคุณภาพไม่ตรงมาตรฐานก็ไปอยู่ที่1 บาท 21 สตางค์ต่อกิโลกรัมปรับลดลงจากเดือนก่อนนะคะต้องถามคุณนันทินีแล้วแหละว่าปัจจัยที่ทำให้มันสำปะหลังดูเหมือนราคาตกลงเรื่อยๆเนี่ยเกิดจากอะไรคะค่ะก็เป็นเรื่องของภัยแล้งที่ซ้ำซากมาหลายปีนะคะก็มีผลต่อปริมาณแล้วก็คุณภาพเชื้อแป้งด้วยนะแล้วก็ยังมีเรื่องของนโยบายการลดการนำเข้าของจีนนะคะที่จะไปใช้ข้าวโพดแทนรวมไปถึงเวียดนามมีการผลิตเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะทางด้านของ4สมาคมค้ามันสำปะหลังนะคะได้มีการสำรวจภาวะการค้าแล้วก็การผลิตของมันสำปะหลังค่ะพร้อมกับมีการเสนอให้รัฐบาลมีการให้เงินทุนนะคะเยียวยาเกษตรกรค่ะแล้วก็ดูแลการนำเข้าผลผลิตจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาค่ะ4สมาคมนะคะประกอบด้วยสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยค่ะร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้รายงานผลการสำรวจภาวะการผลิตและการค้ามันสำปะหลังฤดูการผลิตปี 2559-2560 ค่ะโดยบอกว่าเกษตรกรได้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังไปปลูกพืชอย่างอื่นแทนนะคะอย่างเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และอ้อยโรงงานเนื่องจากว่าภาวะภัยแล้งในช่วงต้นปี 2559 ส่งผลให้มันสำปะหลังบางส่วนได้รับความเสียหายประกอบกับราคาที่ลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่แล้วก็ผลผลิตรวมนะคะคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาปริมาณน้ำฝนมีมากขึ้นค่ะไปดูตัวเลขนะคะการสำรวจภาวะการค้าแล้วก็การผลิตมันสำปะหลังนะคะในฤดูกาล 2559-2560 ค่ะมีการสำรวจนะคะพบว่าถ้าหากว่าเทียบกับปี 2559-2000 ขออภัยค่ะ 2558-2559 นะคะพบว่าพื้นที่การเพาะปลูกนั้นนะคะก็มีลดลงค่ะลดลงไป3.16%นะคะแต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าด้วยปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มมากขึ้นในเดือนพฤษภาคมค่ะทำให้ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะคะแล้วก็ผลผลิตนะคะรวมเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอยู่ที่5.4%นะคะแล้วก็2.06%ตามลำดับค่ะไปดูภาพรวมต่อไปนะคะส่วนต่อไปค่ะเป็นเรื่องของต้นทุนนะคะน่าสนใจมากเลยในปี 2559-2560 นะคะเราพบว่าต้นทุนการผลิตที่เป็นการรวมต้นทุนอื่นๆด้วยนะคะอยู่ที่1 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะลดลงจากปี 2558-2559 นะคะซึ่งก็เป็นผลจากความแห้งแล้งนั่นเองนะคะแต่ว่าในส่วนของค่าเก็บเกี่ยวนะคะแล้วก็ต้นทุนเกษตรกรณไร่นะคะเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยลดลงจากปีการผลิตก่อนนะคะนิดหน่อยค่ะหลังจากนั้นนะคะแต่ว่าถ้ามาดูราคาที่เป็นต้นทุนของเกษตรกรที่ส่งตรงไปถึงผู้ซื้อนะคะในปีการผลิต 2559-2560 ค่ะอยู่ที่2 บาทนะคะ10 สตางค์ต่อกิโลกรัมในขณะที่ปี 2558-2559 ค่ะอยู่ที่2 บาท 23 สตางค์นะคะแต่ว่าในต้นทุนระดับนี้นะคะผู้ประกอบการในวงการค้ามันสำปะหลังบอกว่าเป็นราคาที่ไม่สามารถจะแข่งขันได้ดีค่ะที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแล้วทำให้ส่งผลว่าฤดูที่ผ่านมาเนี่ยดูต้นทุนมันสูงก็เนื่องมาจากว่าเจอภัยแล้งนะครับไร่หนึ่งแทนที่จะผลิตได้ประมาณ3 ตัน 7นะครับก็มาผลิตแค่เหลือแค่3 ตัน 4นะครับบางแปลงบางไร่เนี่ยเหลือแค่ประมาณ2 ตันนะครับบางแห่งนี่ถ้าเจอแล้งมากๆนี่เหลือตันเศษก็มีสำหรับปัญหาภัยแล้งซ้ำซากตั้งแต่ปีการผลิต 2557-2558 ส่งผลให้ปริมาณและคุณภาพเชื้อแป้งไม่ดีนะคะขณะเดียวกันค่ะราคามันสำปะหลังก็ตกต่ำทำให้เกษตรกรขาดทุนทั้งนี้ราคาและปริมาณการส่งออกมันเส้นปรับตัวลดลงค่ะเนื่องจากผลกระทบของนโยบายจีนซึ่งเป็นผู้นำเข้ารายใหญ่4 สมาคมจึงเสนอให้ภาครัฐสนับสนุนเงินทุนให้กับเกษตรกรพร้อมบริหารจัดการอุปสงค์อุปทานภายในประเทศให้สมดุลกับความต้องการตลาดค่ะและดูแลการนำเข้าผลผลิตจากประเทศเพื่อนบ้านให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาค่ะในช่วงสั้นเนี่ยในวิกฤตตรงนี้รัฐบาลต้องพยายามมาดูดซับ
ซัพพลายที่มันอยู่ในตอนนี้เนี่ยดึงออกไปจากตลาดซะก่อนภาวะภัยแล้งตั้งแต่ต้นปี 2559 นะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันค่ะว่าทำให้เกษตรกรมีการเลื่อนการเพาะปลูกออกไปนะคะแน่นอนค่ะผลผลิตก็ต้องเลื่อนตามไปด้วยแต่ในภาวะที่เกษตรกรนะคะขาดเงินนะคะนั่นแปลว่าเกษตรกรต้องมีการเร่งการขุดมานะคะซึ่งก็อาจทำให้ผลผลิตของมันสำปะหลังนั้นไม่ได้คุณภาพแล้วก็กดดันให้ราคาตลาดนั้นต่ำลงไปอีกค่ะค่ะเรื่องนี้เหมือนจะเป็นปัญหาท้าทายของรัฐบาลที่สำคัญเหมือนกันนะเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรเพราะพอเกษตรกรมีเงินน้อยเนี่ยการที่จะเอามาจับจ่ายในเศรษฐกิจก็น้อยตามไปด้วยเศรษฐกิจจะฟื้นตัวก็ยิ่งชะลอออกไปนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ